นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้ของพี่แฮมนะครับกับการ react series เรื่อง 4 minute นะครับผม Short Trial Version นะครับผมก็อยู่ในทางวิวนะทุกคนสามารถไปติดตามได้แบบ 100% แบบ full เต็มๆเลยนะที่ทางวิวนะครับผมย้อนหลังนะครับผมแล้วก็ให้ใครอยากดูแบบว่าแบบทีวีเวอร์ชันสามารถดูทางช่องวัน31เวลา 5 ทุ่มทุกคืนวันศุกร์นะครับที่แน่ๆถ้าอยากดูแบบเต็มๆแบบดุเดือดเลือดพร่านนะครับอารมณ์แบบว่าโหเร่าร้อนคุณสามารถติดตามได้ทางวิวนะครับผมย้อนหลังนะครับทุกคืนวันศุกร์นะครับติดตามได้เลยนะครับผมโอเคแต่ถ้าดูกับพี่แฮมเนี่ยมันจะเหลือแค่มาสัก 50% ของเนื้อหาเพราะฉะนั้นอาจจะหายไปบ้างบางช่วงบางตอนนะฮะแล้วก็พวกภาพแบบว่าเหมือนกับแบบ18 บวก 20 บวกก็อาจจะไม่ได้เห็นในคลิปนี้นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากดูแบบเต็มตาเต็มจอไปดูได้ในวิวครับโอเคอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันดีกว่ากับ4 minute อีพีแล้วเราเดากันไว้นะว่าตกลงแล้วเนี่ยพอจะเห็นภาพใหญ่แล้วว่าสิ่งที่เห็นมาทั้งหมดตอนเนี้ยมันไม่ใช่มีเรื่องจริงเลยในมุมมองของเกรซนะแต่มุมอื่นอาจจะเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าในมุมของเกรซที่เขาคิดว่าตัวเองเห็นอนาคต4 นาทีเนี่ยมันคือจังหวะปั๊มหัวใจจริงหรือเปล่ามันคือจังหวะที่เขาปั๊มหัวใจอยู่บนเตียงนอนในโรงพยาบาลหรือเปล่าไอ้4 นาทีจริงๆที่เราเห็นมันไม่มีจริงหรอกเขาไม่ได้เห็นอนาคตจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่เขาไปดูกันในโรงมันจะมีอะไรเฉลยหรือเปล่ามันจะมีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นคีย์เวิร์ดสำคัญที่ทำให้เราเดาเรื่องนี้ออกเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันกับ4 minute ครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทางBeyond Cloud แล้วก็ Will ที่อนุญาตให้เป็นเวอร์ชันได้นะครับไปดูกันนะครับผม4 minute short trial version ครับ EP ที่ 4 ไปเลยไปแล้วเหมือนศพที่แล้วเป๊ะเลยครับสารวัตรเจอที่เดียวกันมีแผลเปิดที่หัวเหมือนกันถ้าไม่ใช่เป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องเนี่ยผู้ตายคงโดนแก้แค้นแล้วล่ะครับคดีถึงไหนแล้วตอนนี้กำลังรอผลทางพิสูจน์หลักฐานอยู่ครับท่านขอผลให้มันเร็วขึ้นกว่านี้ได้ไหมผู้ใหญ่เขาเร่งลงมาแล้วเราต้องจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดเดี๋ยวผมจะเร่งให้นะครับเร็วเลยนะสารวัตรวินคิดว่ารู้ละเข้าใจละสวัสดีครับผล DNA ออกหรือยังครับผมกำลังโทรหาสารวัตรพอดีเลยครับผลตรวจออกแล้วนะครับรอยเลือดที่อยู่บนก้อนหินตรงกับรอยเลือดของผู้ตายส่วนรอยนิ้วมือบนก้อนหินตรงกับรอยนิ้วมือในฐานข้อมูลของบุคคลที่ชื่อว่านายอนุวัฒน์วลีเดชใครคืออนุวัฒน์วรินทร์เดชสารวัตร
เดี๋ยวขอไปดูเคสใหม่ก่อนนะครับ ช็อกแบบนี้คือช็อกแบบนี้คือต้นกล้าหรือเปล่าอนุวัฒน์อะโอเคเข้าใจละขอดูทั้งเรื่องก่อนนะแสดงว่าโดมเป็นน้องชายต้นกล้าเกดมันไปไหนแล้ว มันหนีไปแล้วพี่พี่เลือดออกเยอะเลย เราไปโรงพยาบาลกัน เข้าไม่ได้นะคะ เชิญรอข้างนอกค่ะ หมอทามอยู่ในนั้นหรือเปล่าครับ หมอถามกำลังผ่าตัดอยู่ค่ะ เข้าไม่ได้ค่ะ เชิญนะคะ เชิญรอข้างนอกค่ะ มีอะไรจะบอกผมไหม ผมแจ้งตำรวจมาจับพี่เลยก็ได้นะแต่ผมจะให้โอกาสพี่ ทำไปทำไมวะ นี่ไม่รู้จริงๆเหรอ รู้เรื่อง ว่าพ่อแม่เกรดอะทำคนอื่นชิบหาย แล้วก็ทำพ่อแม่พี่ตายอะ ฮะ ไม่เคยรู้เรื่องนี้เนี่ยเป็นความลับตระกูล แนนอยู่ไหน แน่นคือใคร คนที่พี่ชายเกรดจับตัวไปอยู่ไหน นี่พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย ไม่ได้แจ้งตำรวจก็แจ้งไป ถ้าไม่บอกว่าแนนอยู่ไหน มึงไปให้พ้นหน้ากูเลย ย้อนไปอีก4 นาทีปรี๊ดแนนใช่ไหม ฮะ ผู้หญิงที่พี่ชายผมจับตัวไว้ ผมจะช่วยแนนออกมาให้พี่เอง ขอยืนยันว่าเป็นโดมหรือเปล่า ถ้าเป็นโดมนี่เข้าใจหมดละ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่มาช่วยงานวันนี้นะ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่มีเวรพอดี ผมไม่เหลือคนในครอบครัวแล้วอะพ่อแม่ผมก็ไม่มีมาเสียน้องไปอีกคน ผมก็เคว้งไปเลยเหมือนกันนะ แต่คุณยังมีผมนะ คุณตำรวจ ใคร ใคร มีอะไรหรือเปล่าคุณ ผมถูกสะกดรอยตามมาสักพักแล้วอะ ใคร น่าจะเป็นพวกคนที่ไม่อยากให้ผมทำคดีของน้องชายคุณ แต่คุณถูกนายสั่งห้ามทำแล้วไม่ใช่เหรอ ผมยังออกหาหลักฐานด้วยตัวเองอยู่ ผมว่าคนที่ทำน่าจะไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ น่าจะเป็นลูกหลานคนใหญ่คนโต อืม ตรง ช่วง ตัว นี้คุณเองก็ต้องระวังตัวด้วยเหมือนกันนะ แล้วผมต้องระวังตัวไงอะตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวด้วยอะ ผมว่าให้ผมย้ายเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนคุณจนกว่าคดีจะคลี่คลายก็น่าจะดีนะ อย่างน้อยผมจะได้ปกป้องคุณด้วย ไม่ใช่แค่ชูทางใจละ เป็นชูในห้องเลย อ้าว ไม่เอาของขึ้นไปไว้ข้างบนเหรอ อยากทำอย่างอื่นก่อนอะ ขึ้นรอก่อนดิ
ขึ้นเราก่อนดิเธอ EP ก่อนอมของหลวง EP นี้ขึ้นเราก่อน เราไม่เหลือใครแล้วน้องเราตายไป ถอด ทอด โอ้โห มีคุณตำรวจเป็นทาสปะเนี่ย คุณตำรวจไม่ได้ คุณตำรวจติดเขาแล้วล่ะฉันว่า ถึงช่วยเขาขนาดนี้ เชี่ย ใครอ่ะ พี่กรณ์เปล่า พี่กรณ์มาสรติมาเลย พี่ลบก่อน ผัวเข้ามาแล้ว ชูหลบก่อนนะ โดนขนาดหายไปเป็นอาทิตย์ ติดต่อก็ไม่ได้เลยเหรอ พี่ไม่มีเวลาโทรกลับเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเคไหม เข้าไปโดนอะไรมาพี่กรณ์ เริ่มไม่โอเค พี่รู้ปะว่าที่ผ่านมาผมเจออะไรบ้างอะน้องโดนฆ่าตายเผาศพเมื่อวานอะ ใครเป็นคนทำต้นกล้า ยังจับตัวไม่ได้ เดี๋ยวพี่จะคุยกับเพื่อนที่เป็นตำรวจให้มันจัดการเรื่องนี้โอเคไหม พี่ไม่ต้องมีคนมาช่วยผมแล้วเว้ย ต้นกล้า พี่กลับไปเถอะไปกลับไปเถอะ กล้าไล่พี่เหรอ เออ ถ้าก่อนรู้ว่ามีอีนี่อยู่นะ อีตำรวจตายแน่ คนนั้นคือ แล้วแบบนี้ผมต้องทำยังไงต่อ เดี๋ยวก็ดีขึ้น เมื่อกี้ไม่อยากมีเซ็กส์นะ ไม่มีอารมณ์พอคุณกรณ์ออกไป อารมณ์มาเลย เมื่อกี้เสียใจน้อยอยู่ดีๆ ฉันอยากให้กรณ์เขามาเห็นฉากนี้มากๆ โอ้โห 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 แล้วไม่ใส่ถุงยางกันนะรอบเนี้ย คุณตำรวจไม่กลัวแล้ว คุณตำรวจจะเคลมเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้นกล้าต้องการตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือไม่ใส่ถุงยางครีมมี่แตกในไปเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้เอง กลับไปเข้าห้องเชียร์ได้แล้ว วันนี้ผมขอไม่เข้าได้ไหมครับ แม่ผมเพิ่งตาย ทำไมถึงเอามาฝังไว้ตรงนี้ล่ะ ผมไม่อยากให้มันอยู่บ้าน อยู่ใกล้กับคนที่ทำมันตาย น้องก็เก็บปลอกคอไว้สิ จะได้เอาไว้ดูต่างหน้า เวลาคิดถึงไง โทษนะ ให้เขาเป็นเหมือนรุ่นพี่ แค่นี้ก็ไม่มีใครทำอะไรน้องได้แล้ว โอ้เขาชอบกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อดให้ แล้วผมต้องทำไงต่ออ่ะ หุ่นบาสดี ลอง มา จั ก บสิ ถอดให้พี่สิ ชูไม่เป็นหรอกยังเกินนะ เดี๋ยวพี่สอน โอ้โหน้ำลายติดปากออกมาเลยอะ ฉันเต้นไม่ไหวแล้วนะเรา ลองเอาลิ้นเข้ามาในปากพี่สิ ไม่เป็นไรครับ ผมรักพี่กรณ์ที่สุดเลยนะ เหมือนเป็นรักแรกอะเนาะแล้วก็เป็นครั้งแรก เป็นทุกอย่างเป็นคนสอนให้รู้จักคำว่าเซ็กส์เป็นคนสำคัญอะม เมื่อกี้มันโอเคไหมอะจากหน้าคือ โอเคจริงปะเนี่ย แล้วผมอ่ะผมโอเคไหม คุยเรื่องอะไรอะทะลึ่งปะเนี่ย ก็เรื่องเดียวกับพี่อ่ะ แต่พี่ว่าถ้าอีกรอบน่าจะดี อีกรอบเลยอ่ะ โอเค โอเคมากๆเลยครับ ต้นกล้าเอาของออกมาจากบ้านหลังนั้นหมดหรือยังอะ ยังเลยอ่ะ เหลือพวกเสื้อผ้าของบางอย่างแต่ผมกับน้องคุยกันแล้วว่า จะไม่กลับเข้าไปเอาอีกเพราะช่วงนี้พ่อก็หมอวันละวันหนักอ่ะ ก็คือว่า เลี้ยงทุกอย่างทั้งพี่น้อง ถ้าพี่เรียนจบ แล้วเอาธุรกิจที่บ้านมาจากพ่อได้เมื่อไหร่ พี่จะเปิดตัวว่าต้นกล้าคือแฟนของพี่ พี่พูดแล้วนะ พี่สัญญา พี่รักต้นกล้ามากนะ ผมก็รักพี่กรณ์ที่สุดในโลกเลย โอ้ยคุณตำรวจก็รู้ตัว ว่าเราเป็นแค่ชูแล้วนะ ไม่ได้เป็นรักแรกของเขา แต่หมอว่าเป็นคนเดียวที่ให้ว่าได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในหัวของว่าตอนที่หัวใจหยุดเต้น ว่าไปเล่าให้คนอื่นฟัง ก็ไม่มีใครตั้งใจฟังเท่าหมอเลย อ่ะ มา ขอคีย์เวิร์ดอีกสิ หมอคะที่หมอบอกว่าช่วงเวลาสุดท้ายชีวิตของคนเราจะเป็นยังไง อาจจะขึ้นอยู่กับความเชื่อ ศาสนา แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของคนคนนั้น ครับ แล้วหมอก็ถามว่า การมองเห็นอนาคต4 นาที มาจากประสบการณ์ชีวิตส่วนไหนของว่า คุณลูกว่าได้คำตอบแล้วเหรอ ว่ามานั่งนึกแล้ว ว่าเหมือนจะเคยไปที่หนึ่งค่ะ สมองเป็นอวัยวะที่ต้องการออกซิเจนอย่างต่อเนื่อง นี่คือระยะเวลาที่สมองสามารถทนต่อการขาดออกซิเจนได้ เกิดอะไรขึ้นกับการรับรู้ของเราในช่วงเวลานี้ เป็นไปได้ไหมคะว่าอาจจะจำตัวเลขนั้นมา เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ คุณลูกว่าเข้าไปในห้องนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ว่าก็จำรายละเอียดได้ไม่ชัดค่ะ ว่าเข้าไปตอนไหนแล้วก็เข้าไปยังไง ความทรงจำช่วงนั้นมันเลือนลางมากเลยอะแล้วในห้องนั้นก็ไม่ได้มีแค่ว่าคนเดียวด้วย มีผู้ชายอีกคนนึง นั่นคือเกรซ นี่ผมยังไม่ได้บอกคุณลูกว่าใช่ไหมว่าผมเจอคนไข้อีกคนที่อาการคล้ายกับคุณลูกว่า จริงเหรอคะ คือถ้าคุณลูกว่าสะดวกอยากนัดเจอกับคนไข้อีกคนก็บอกได้เลยนะครับเผื่อว่าเราจะได้คำตอบอะไรกันมากขึ้น ยินดีมากๆเลยค่ะ นัดได้เมื่อไหร่หมอบอกว่าได้เลยนะคะ โอเค
บอกกูได้ยังมึงส่งข้อมูลให้ใคร มันบอกผมว่าเธอ ผมสัญญาว่าจะไม่ให้ใครทำอะไรคุณอีก มันช่วยดูแลเขาดีกว่านี้หน่อยได้ไหมอะแล้วถ้าเขาพูดอะไร รายงานผมทันที ครับ ผมได้เรื่องอะไรแล้วจะบอกครับ พี่รู้สึกตัวเองแม่งห่วยแตกว่ะพ่ออุตส่าห์ยกงานสำคัญให้ทำตอนนี้จะทำพังหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้แล้วมันพังจริงหรือเปล่า อย่างแต่ถ้าพลาดนิดเดียวถ้าพังแล้วเนี่ยแกจะไม่เข้าใจหรอกว่าบริษัทนี้มันสำคัญกับพี่ขนาดไหน แล้วไอ้งานที่พี่ทำอยู่เนี่ย มันคืองานอะไรวะ บอกไม่ได้ก็ไม่ต้องบอก พี่ทิ้งตัวได้เลยนะเดี๋ยวผมแบกพี่กลับเอง โตขนาดดูแลพี่ได้แล้วอ่ะ มา หมดแก้ว หมดแก้ว มอมพี่เอาข้อมูลเพื่อผู้ชายคนหนึ่ง เอาสิ ที่นี่สุดยอดว่ะ เราทำเพื่อความถูกต้อง ไอพี่ พี่ มาเซลฟี่กัน ปลดล็อกด้วยใบหน้า ผมเข้าน้ำก่อนนะพี่ นี่มันโกดังของพ่อนี่ เดี๋ยวนะ จะบอกไม่บอกมึงกล้ามากเลยเนี่ยมึงเล่นกับกูแบบเนี้ย พวกมึงฆ่าเพื่อนกู มึงจะบอกหรือไม่บอก ไม่ มึงส่งข้อมูลให้ใคร บอกมา ไม่ จะโก้เหรอ ไม่ไม่ บอกกูมา มึงส่งข้อมูลให้ใคร มึงฆ่ากูสิ ฆ่ากูเลยไอ้พวกชั่ว ให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายนะครับเอามึงก็อย่าอยู่เลย เห็น4 นาทีอีกแล้ว ย้อนกลับไปไหม บอกไม่บอกมึงอยากเจ็บตัวใช่ไหมมึงจะบอกหรือไม่บอก ไม่ มึงส่งข้อมูลให้ใครครับหยุดเลยเกรซนี่คุณเกรซจะทำอะไรอ่ะ คุณเกรซทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ พี่กรณ์สั่งให้ผมพาแนนออกไป แต่คุณกรณ์ไม่ได้สั่งอะไรผมไว้เลย นี่คุณกล้าขวางผมเหรอแล้วคุณกล้าขวางผมเหรอ ผ
เอ้ยอย่าให้เกรทพาแนนไปจากที่นี่ผมไม่รู้นะคุณต้องการอะไร แต่ผมให้คุณพาแนนออกไปจากที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด ทำไมจะไม่ได้ คุณเกรทครับ ผมว่าคุณเข้าไปรอข้างในดีกว่าเดี๋ยวผมจะเรียกรถตู้มารับคุณไปส่งที่บ้าน กูไม่กลับ ถ้ากูกลับมึงฆ่าแน่แน่ เฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูเฮ้ยโอ้โห เท่สุด เกรทพาแนนออกไปก่อน มึงสินะ ที่แนนส่งข้อมูลให้ ได้ ยังไงกูก็หามึงเจอ อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวเข็มไปที่โซนแดงเลยนะ แล้วคนไข้มีญาติมาไหม เมื่อกี้มีคนพามาส่ง แต่ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ครับ อ้าว ไปไหนอะ ขอบใจมากนะที่ช่วยแนนออกมา ผมต้องช่วยอยู่แล้ว ถ้าไม่ช่วยอะแนนจะถูกยิงตาย ผมเห็นมาแล้วในอนาคต นี่ขนาดนี้ไม่ต้องรักษาแล้วมั้ง ไปมีพลังพิเศษแบบ X-Men ไปเลยดีไหมเข้าไหมแล้วนี่เราจะไปไหนกันนะ ที่ไหนก็ได้ที่ไกลมากพอ ส่งแค่นี้ก็ได้นะพี่ เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง ขอบคุณนะครับ ไปต่างจังหวัดนอนเต็นท์กันเลยเหรอ หลอกพี่ขโมยข้อมูลช่วยผู้ชาย แล้วก็มานอนกับผู้ชาย ได้อย่างงี้สิ แน่ใจนะว่ามีใครตามเจอ ไม่เจอหรอก ผมยังไม่รู้เลยว่าเรามาอยู่ที่ไหน ฮะ จริงมั้ยเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ใจผมยังเต้นไม่หยุดเลยพี่ผิดปกติเปล่าวะ ผิดปกติอะไร คงเป็นเพราะอะดรีนาลีนหลั่ง จริงเหรอ ทำเพื่อผู้ชายของจริง อันนี้คือที่เห็นในภาพมโนหรือเปล่า ที่เขาให้ไปดูในโรงเพราะอย่างนี้นี่เอง EP นี้ เลิฟซีน3 ฉากตาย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 จริงจังมากท่าเธอถุงยงถุงยางไม่ต้องนะจ๊ะน้องโดมอันนี้แหละคือกุญแจสำคัญว่าตกลงเรื่องมันคือยังไงกันแน่
คะ อันนี้เป็นใบรับรองแพทย์แล้วก็ใบนัดหมอนะคะ ได้ครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่มากนะครับที่ดูแลผมนะพี่ ยินดีค่ะยังไงขอให้เรื่องคดีเรียบร้อยดีนะคะ ขอบคุณครับ นามสกุลอะไรนามสกุลอะไร ขอตัวกลับก่อนนะครับพี่ ได้ค่ะ สวัสดีครับ ค่ะ นามสกุลเดียวกับต้นกล้าเลยเปล่า ฮัลโหลครับโดนถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วเนี่ยพี่ครับโทษทีที่ไม่ได้บอกให้ไปรับที่โรงพยาบาลพี่อย่าบ่นเยอะนะก็โดมหายแล้วนี่ไงโดมเลยออกมาครับไว้เจอกันที่บ้านนะพี่ครับ น้องชายจริงด้วย พี่ต้นกล้าผมกลับมาแล้วพี่ต้นกล้า โอเค เข้าใจแล้ว โอเค เข้าใจ โอเคครับมาพูดถึง EP นี้ก่อน EP นี้เนี่ยเปิดมาของตัวเนื้อเรื่องอะนะครับผมมันจะเป็นเรื่องของการที่ว่าตัวละครเนี่ยก็คือว่าตัวคุณตำรวจเนี่ยเขาโดนสารวัตรเร่งงานมาว่าจับคนร้ายได้หรือยังซึ่งตัวคนร้ายเนี่ยที่ว่าจับได้หรือยังเนี่ยคือว่าเข้าใจนะว่าคือศพของไตเติ้ลที่ตายไปเขาถึงแบบถูกสารวัตรถึงตัวผู้กำกับถึงเร่งงานมาเพราะว่าโดนสั่งจากนายข้างบนมาเพราะพ่อไตเติ้ลใหญ่มากเลยต้องรีบหาคนร้ายให้เจอว่าเป็นใครก็เลยไปพิสูจน์หลักฐานว่าหินที่มีคราบเลือดของคนร้ายเนี่ยนู่นนี่นั่นเนี่ยบนหินนะมี DNA อยู่คนหนึ่งก็คือตรงกับคุณที่ชื่อว่าอนุวัฒน์นะครับผมซึ่งนามสกุลน่ะดันมาตรงกับของโดมนะครับผมที่เป็นรูปหน้าศพนะครับผมที่จุดธูปอะนามสกุลเดียวกันเลยก็หมายความว่าโดมกับต้นกล้าเป็นพี่น้องกันเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มาตอนเปิด EP ทุก EP เหมือนที่แพมเดาไว้เลยคือเป็นเรื่องที่ไม่ใช่อนาคตแล้วอาจจะเป็นอนาคตก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆไปแล้วเป็นเส้นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นหมายความว่าอะไร EP 1ตัวของเกรซปั๊มหัวใจอยู่โดนปั๊มหัวใจตัวของไทม์โดนยิงจนตายจนปางตายนะครับผม EP 2เป็นการที่ต้นกล้าเอาหินไปทุบหัวคนหนึ่งถูกไหมฮะจนตายอะไรเงี้ยซึ่ง EP 3ก็จะเป็นเหตุการณ์ของการเจอศพอีก1ศพถูกไหมฮะแล้วก็ EP 4เป็นการที่แบบเร่งคดีอันนี้ให้เรียบร้อยเพราะว่าศพมีความคล้ายคลึงกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาแค่หัวเรื่องมาต่อกันก่อนแล้วเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าไทม์โดนยิงไปแล้วเกรซอยู่ในโรงพยาบาลปั๊มหัวใจอยู่นะครับผมต้นกล้าล้างแค้นได้สำเร็จฆ่าคนหนึ่งคุณตำรวจมาเจอศพคนนั้นแล้วรู้ว่าถูกฆ่าตายด้วยวิธีการเดียวกับศพแรกเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องหรือเปล่าและ EP 4ก็คือว่าให้เร่งสืบคดีนี้ซิเพราะคนที่ตายน่าจะมีอิทธิพลนั่นคือไตเติ้ลฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้าพี่ทำดูถึงตอนนี้นะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าขอตั้งทฤษฎีก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเหตุการณ์ EP นี้ขอตั้งทฤษฎีก่อนทฤษฎีก็คือว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลยถูกดำเนินไปอย่างแบบถูกต้องและเป็นจริงเหตุการณ์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้จนถึง EP 4คือเหตุการณ์ในหัวของเกรซระหว่างที่ถูกปั๊มหัวใจทำไมพี่แฮมถูกพูดถึงทำไมถึงบอกเป็นแบบนั้นเพราะว่าจังหวะสุดท้ายเลยตอนที่โดมกลับมาถึงบ้านนั่งแท็กซี่มาเห็นไหมฮะแล้วโดมเดินลงมาแล้วอ้าวพี่ผมกลับมาแล้วตัวของต้นกล้าหันกลับไปเหมือนหูแว่วและสุดท้ายโดมหายไปแล้วเพราะโดมตายไปแล้วในความเป็นจริงโดมที่กลับมาถึงบ้านเป็นโดมซึ่งเกรซไปช่วยชีวิตไว้ซึ่งไม่ถูกต้องเพราะจริงๆแล้วโดมไม่ตายไปแต่ตอนที่ไตเติ้ลเอาหินทุบหัวแล้ว
เท่ากับเกรซไม่เคยย้อนเวลากลับไปแก้เลยได้เลยแต่การที่เกรซทำเป็นย้อนเวลากลับไปแก้นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจะแก้งั้นถ้าเรานึกถึงก็คือว่าอะไรมีอะไรที่ต้องการจะแก้บ้างชนคุณป้าไม่ตายถูกป่ะแสดงว่าคุณป้าตายแล้วถูกไหมฮะตัวของเขามีอะไรอีกนะครับผมมีย้อนเวลากลับไปเพื่อจะไปเจอกับหมอทามถูกไหมไปเที่ยวกับหมอทามแสดงว่าเขาตั้งใจจะแบบเป็นเพื่อนกับหมอทามตั้งใจจะอยู่กับหมอทามนะฮะจนถึงการที่ย้อนเวลากลับมาช่วยแนนแสดงว่าแนนก็ตายแล้วเหมือนกันซึ่งว่ามีอีกหลายเหตุการณ์ซึ่งที่เขาต้องการจะย้อนเวลากลับไปแก้ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยเพราะความเป็นจริงแล้วโดมตายแนนตายนะฮะมันมีแหละทุกอย่างเป็นไปตามความเป็นจริงหมดทุกอย่างทุกครั้งที่เขาย้อนเวลากลับไปคือจังหวะที่ปั๊มหัวใจเขาต้องการกลับมาแก้อะไรบางอย่างแต่เขาแก้ไม่สำเร็จเพราะนั้นสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นอดีตที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่เกรซอยากจะแก้แต่มันเกิดขึ้นอยู่ในหัวของเขาในภาพจินตนาการในหัวของเขาเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่คุณเห็นว่าเป็นจริงอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ตามคำโปรยของเรื่องหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขากับเกรซกับไทม์อาจจะยังไม่เคยมีอะไรกันเลยก็ได้จริงๆเกรซกับไทม์อาจจะจบชีวิตตั้งแต่ตอนที่เกรซตัดสินใจไปช่วยแนนแล้วก็ได้พอไปช่วยแนนเสร็จแล้วเกรซก็เลยมาถูกปั๊มหัวใจชุดข่าวเหมือนกันจำได้ไหมคนที่ถูกปั๊มหัวใจอยู่บนเตียงกับชุดข่าวเหมือนกันส่วนไทม์อาจจะโดนยิงไว้แต่เหตุการณ์นี้แล้วก็ได้มันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้นะฮะเพราะที่เราเห็นเขามีเลิฟซีนกันมีเซ็กส์กันระหว่างตัวเกรซกับไทม์มันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยเนี่ย EP เนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลยก็ได้มันอาจจะยังไม่เคยมีความสัมพันธ์นี้มาก่อนเพราะว่าเขาได้ตายลงไปก่อนแล้วถูกแบบว่าถูกปั๊มหัวใจก่อนแล้วหรือเกิดเหตุกับเขาก่อนแล้วก่อนที่จะมีเซ็กส์กันก็ได้มันถ้าใครงงก็คือว่าพูดอย่างนี้ตอนเนี้ยถ้าพี่ทำคิดนะเกรซกำลังอยู่ในโรงพยาบาลถูกปั๊มหัวใจอยู่แล้วเขาก็คิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือเหตุการณ์ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ในช่วงมโนของเขาอะนะเนี่ย1 2 3 4ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดอะถ้าเรามองกลับไปคือจังหวะที่เกรซย้อนเวลากลับไปแก้อะไรก็ตามอะไม่เคยเกิดขึ้นจริงทุกครั้งมันจะเกิดขึ้นจริงเสมอไม่ว่าจะเป็นแนนตายไม่ว่าจะเป็นโดมตายมันเกิดขึ้นจริงไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นน่ะให้เกรซกำลังนึกอยู่ในหัวเฉยๆในช่วง4 นาทีที่ปั๊มหัวใจอยู่เพราะว่าอยากจะกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองพลาดไปถ้าแก้แล้วถ้าแก้สำเร็จจะเป็นยังไงถ้าทำอย่างนี้ได้จะเป็นยังไงหรือว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวของเกรซตอนนี้ที่เราเดาอีพีก่อนว่ามันอาจจะเป็นอนาคตก็ได้เราคิดว่าคงไม่ใช่อนาคตแล้วแหละมันคงจะเป็นอดีตที่แต่พี่ติงไว้นิดนึงมันมีจุดหนึ่งที่พี่แก้ไม่ออกหมายความว่าอะไรคนไข้ของหมอเดนนะฮะเขามาหาแล้วหมอเดนก็สัมภาษณ์ต่อถูกปะแล้วคนไข้เขาบอกว่าจังหวะนั้นน่ะที่เขาเห็นอนาคต4 นาทีมันอาจจะเป็นตัวเลขที่เขาเห็นบนสมองเขาก็ได้เขาเข้าไปในห้องนึงแล้วมีคนประกาศพูดบอกว่าคุณรู้ไหมว่าคนเรามีชีวิตอยู่แค่4 นาทีใน4 นาทีนี้คุณจะทำอะไรนู่นนี่บลาบลาบลาแล้วเขาก็นั่งฟังอยู่เหมือนนั่งฟังแบบว่าโฮมรูมอยู่แล้วก็มีผู้ชายคนนึงเดินเข้ามานั่นคือเกรซเขารู้สึกว่าเขาไม่อยู่ห้องนั้นคนเดียวมีคนที่อยู่ในห้องนั้นกับเขาด้วยก็คือเกรซนั่นเองเพราะฉะนั้นน่ะตัวเลข4 นาทีที่เขาเห็นและเกรซที่เดินมาในห้องแดงๆนั่นน่ะและเห็นผู้หญิงก็คือผู้หญิงคนนี้แหละที่เป็นคนไข้หมอเดนแต่ผู้หญิงคนเนี้ยตอนเนี้ยเขาหายจากโรคนี้แล้วปัจจุบันเนี่ยเขากลับมามีชีวิตปกติแล้วงั้นแสดงว่าวันที่เขาถูกอันนี้เขาผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำให้เห็นว่าการที่ผู้หญิงคนนี้เห็น4 นาทีในห้องเดียวกันน่ะมันเหมือนเป็นปากทางนรกอะเธอเข้าใจปะอารมณ์เหมือนว่าฉันมายืนรอดูนะ4 นาทีถ้า4 นาทีนี้ฉันไม่รอดฉันก็ตกนรกมันเหมือนเป็นแบบห้องนึงของแบบจุดเปลี่ยนผ่านระหว่างความเป็นความตายฟีลลิ่งแบบเนี้ยให้ทุกคนมานั่งรอก่อนว่าจะครบ4 นาทีหรือเปล่าถ้าครบเธอไม่รอดเธอไปตายและเธอยังรอดเธอก็กลับไปออกจากห้องนี้ไปใหม่ซึ่งการที่ผู้หญิงเล่าแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เห็นว่าเขาไปเจอเกรซในห้องนั้นงั้นมันหมายความว่าอย่างนี้หรือเปล่าว่าเกรซกับผู้หญิงคนเนี้ยเกิดเหตุการณ์หรือโดนปั๊มหัวใจหรืออะไรก็ตามเนี่ยในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นมันเกิดเวลาเดียวกันหมายความว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ยอาจจะยังไม่เกิดเลยก็ได้อันนี้คือสิ่งที่พอผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำให้พี่งงนิดนึงว่าตกลงแล้วว่ามันเป็นอดีตหรือมันเป็นอนาคตกันนะที่ยังไม่เกิดคุยกับเพื่อนบอกว่าถ้าเป็นอนาคตมันคงจะมันเนาะเพราะว่าพอที่เกรซปั๊มหัวใจตื่นขึ้นมาคงอยากจะไปแก้ตามสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นอดีตมันจะกลายเป็นว่าทามมันถูกยิงไปแล้วเกรซถูกปั๊มหัวใจอยู่แล้วพอเขาขึ้นมาเขาจะล้างแค้นยังไงแล้วถ้าสมมติไทม์ตัวนี้ไปแล้วไทม์จะรอดไหมมันจะมีอีกหลายๆคำถามที่ตามมาครับว่าตกลงมันจะเป็นยังไงต่อ
เพราะว่าถ้าเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด4 นาทีโดยที่มันเป็นอดีตหมดแล้วอะแล้วเขาแก้อะไรไม่ได้แล้วอะเขาตื่นขึ้นมาเขาคือตื่นขึ้นมาแล้วมันจะว้าวยังไงพี่แค่คิดตอบไม่ได้เฉยเพราะถ้ามันเป็นอดีตอะแล้วเขาตื่นขึ้นมาอ้าวทั้งหมดเป็นอดีตที่อยู่ในหัวฉัน4 นาทีแล้วมันจะว้าวตรงไหนอะฉันต้องไปแก้อะไรต่อเพราะฉันแก้อะไรไม่ได้ฉันไม่ได้มีพลังจริงนี่ที่จะไปแก้อดีตได้ถูกปะแล้วฉันจะไปทำยังไงหรือแบบนี้หรือเปล่าว่าการที่เขาเห็น4 นาทีอะคือเขาไม่ได้ถ้า normally คนเราใช้ชีวิตปกติถูกป่ะครับเราก็จะเห็นแค่เส้นของเราจะเห็นแค่สิ่งที่เราทำในแต่ละวันเราจะไม่เห็นกิจกรรมของคนอื่นแต่สิ่งที่เราเห็นอยู่ใน EP 1 2 3 4ตอนเนี้ยที่เกรซเขากำลังจิตหลุดออกไปเพราะตับปั๊มหัวใจเนี่ยเขาเห็นทุกอย่างของทุกเส้นเวลาหรือเปล่าหมายความว่าเขาเห็นเรื่องราวของพี่กรณ์ด้วยเขาเห็นเรื่องราวของต้นกล้าด้วยเห็นเรื่องราวของคุณตำรวจด้วยเห็นทุกคนเลยพอเขาตื่นมามันเลยแบบรู้ไงว่าฉันต้องไปคุยกับใครฉันต้องไปร่วมมือกับใครฉันต้องไปตามหาใครฉันต้องไปช่วยใครต่ออย่างนี้หรือเปล่าก็อาจจะสนุกแบบนั้นเหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นน่ะถ้าตอนนี้ให้น้ำหนักคืออดีตไปแล้ว 80% ที่เห็นนะ1 2 3 4เป็นเรื่องของอดีตกับติดไว้เป็นอนาคตสักนิดนึงสัก 20% เพราะว่ามันมีผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำให้งงไม่ชัวร์ว่าตกลงแล้วผู้หญิงคนนี้เข้ามาเนี่ยมันกำลังบอกอะไรทำไมถึงต้องไปเจอเกรซอยู่ในห้องเดียวกันกำลังจะสื่ออะไรเพราะการที่คุณไปเจอคนหนึ่งในห้องเดียวกันมันเหมือนกับแบบเป็นช่วงเวลาของการที่จะตายพร้อมกันถูกปะใกล้ๆตายเหมือนกันอะไรเงี้ยบางคนเป็นช่วงใกล้ๆกันแต่คือผู้หญิงคนนี้เขาหายป่วยแล้วไม่มีอะไรแล้วเลยผู้ชายแล้วมันถึงไปเจอเกรซได้อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจโอเคหรือจังหวะที่เขาเจอเกรซมันคือเป็นจังหวะที่ไม่คิดดีกว่าประมาณนี้แหละคือแค่รู้ว่าเป็นอดีตหรือเป็นปัจจุบันแค่ยังงงอยู่แต่ที่แน่เส้นเรื่องในตอนเปิด EP ทุก EP เป็นความจริงแน่นอนมันความจริงคืออะไรบ้างไทม์โดนยิงเกรซโดนปั๊มหัวใจต้นกล้าล้างแค้นสำเร็จฆ่าไตเติ้ลได้พ่อของไตเติ้ลเลยให้รีบสืบคดีก็เลยมาเป็นเหตุการณ์ว่าคุณพ่วงกับมาเร่งให้คุณสารวัตรสืบคดีเร็วๆเพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากๆต้องรีบรู้ให้ได้ที่สุดว่าใครเป็นคนร้ายแล้วก็ได้ผลชันสูตรออกมาว่ามันคือต้นกล้านั่นเองที่เป็นคนร้ายก็เลยมองไปที่โทรศัพท์แล้วต้นกล้าก็โทรเข้ามาเพราะฉะนั้นน่ะอันนี้คือเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทีนี้สิ่งที่พี่แฮมจะพูดคืออะไรพี่แค่รู้สึกว่าดูมา4 EP แล้วอ่ะพี่ไม่รู้สึกว่าตัวของเกรซกับไทม์เป็นลีดเดอร์หรือเป็นคนนำซีรีส์เรื่องนี้เท่าไหร่คือมันจะว้าวแค่ตัวเกรซย้อนเวลา4 นาทีแต่พี่รู้สึกว่าเรื่องให้น้ำหนักกับทางต้นกล้ากับตัวโดมแล้วก็ตัวของคุณตำรวจเยอะพอสมควรโดยพี่ยังหาไม่ได้ว่ามันไตเติ้ลต้นกล้าโดมพวกเนี้ยแล้วคุณตำรวจเนี่ยเรื่องมันมีความเกี่ยวเนื่องแค่กรอย่างเดียวเองว่าต้นกล้าเป็นแฟนกรแล้วเห็นว่าต้นกล้าเป็นแฟนกรตำนานแล้วเป็นรักแรกของกรเป็นรักแรกของต้นกล้านะครับผมก็คือเขาไม่เคยมีเซ็กมาก่อนกรก็เป็นเหมือนกับคนที่มีเซ็กครั้งแรกกับเขานะฮะเป็นคนที่ให้กำลังใจเขาซื้อบ้านให้เขาเลี้ยงน้องเขาออกมาจากบ้านโซมๆออกมาจากบ้านที่พ่อเขาเป็นคนที่ขี้เมาพ่อเป็นคนฆ่าแมวเขาคือกรเป็นทุกอย่างของต้นกล้ามาก่อนอะไรเงี้ยบ้านหลังนี้ก็กรซื้อให้แถมยังเอาชู้เข้าบ้านอีกต่างหากนะก็คือเอาคุณตำรวจเข้าบ้านอยู่กับกรนี่ไม่อาจจะมีอะไรด้วยนะแต่คุณตำรวจเข้ามานี่โอ้โหพร้อมจะมีอะไรเนี่ยฮะแล้วอีกอย่างนึงคุณตำรวจตามใจไงมีโดยไม่ใส่ถุงยางด้วยเขาอยากจะไม่ใส่ถุงยางอยู่แล้วแตกในต่างหากซึ่งคุณกรเนี่ยทำไม่ได้มันก็ว่าวิวกว่าแหละชู้มันจะเซ็กส์ดีกว่าเสมอมันถึงต้องไปหาชู้ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรมันเกิดขึ้นคือมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วต้นกล้ารักกรมากมีความผูกพันกับกรแล้วก็แต่กรน่ะพอในอดีตจะสัญญาว่าจะอยู่ด้วยการถ่ายทำธุรกิจของพ่อเรียบร้อยแล้วจะเอาไปเปิดตัวแต่กรก็ดันตกในที่น่าลำบากเพราะต้องมารับผิดชอบธุรกิจที่เป็นสีเทาของพ่อต้องเป็นมาเฟียขึ้นต้องทำตัวที่มันร้ายกาจขึ้นจนไม่เวลามาโฟกัสต้นกล้าความรักมันก็เลยเปลี่ยนแปลงไปจนต้นกล้าไปรักกับคุณตำรวจแต่ตำรวจมาโดนหลอกใช้นิดนึงนะจังหวะที่ตำรวจรู้สึกว่าคนที่ตัวเองรักอ่ะต้นกล้าโดนเป็นฆาตกรอ่ะคุณตำรวจก็แบบมีความคิดที่ยังไงดีเพราะว่าเหมือนกับคนที่เรารักกำลังเป็นคนร้ายเขาจะทำยังไงต่อไปเขาจะยอมสืบต่อไหมหรือเขาจะยอมทำอะไรต่อไหมอันนี้คือสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือตัวของคุณตำรวจเขาก็เสียใจนะที่เขาเห็นว่าตัวของต้นกล้ามีแฟนมาก่อนแล้วเหมือนเขาโดนหลอกใช้อ่ะเขาก็มีความที่เหมือนกับแบบเจ็บใจเหมือนกันก็เลยไม่แน่ใจว่าคุณตำรวจจะมาแบบแนวดีๆเลยดีจ๋าแบบว่ารักต้นกล้ามากๆหรือต้องการจะล้างแค้นต้นกล้าเหมือนกันว่า
โอเคแกทำกับฉันไว้ฉันก็ทำกับแกเหมือนกันที่แกหลอกใช้ฉันแต่มันก็วินวินนะเขาไม่เรียกว่าหลอกใช้แล้วกันคุณตำรวจก็ได้เซ็กซี่ร้อนแรงไปนะที่อยากได้ไม่ใช่หรอก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงยังไงทีนี้เราจะเห็นว่าตัวกรก็เสียใจกับต้นกล้าเหมือนกันที่ต้นกล้าเสียน้องกรเสียน้องโดมไปเพราะว่าตัวกรเองเขาคงแบบว่าก็รักทั้งพี่ทั้งน้องอะเนาะแบบดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยแต่การที่ต้นกล้าไล่กรออกไปกรก็คงแค้นต้นกล้าเหมือนกันมันเลยเหมือนกับว่าเข้าใจเพลงของพี่ปาธนพรแล้วว่าเพลงว่าล้างเนาะมันคือการล้างแค้นก็ไปล้างแค้นกันมาทีเนี้ยหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้มันคงจะเกิดได้ไม่กี่อย่างแล้วแหละคือหมายความว่าเกรซได้ตื่นขึ้นมาจากการถูกปั๊มหัวใจแล้วเขาจะทำอะไรต่อหลังจากนั้นภาพที่เห็นมันเป็นอดีตหรือเป็นอนาคตกันแน่ถ้าน้ำหนักไปทางอดีตเขากลับมาอีกครั้งก็คงจะต้องแบบว่าไปแก้ไขอะไรบางอย่างเพราะเขาเห็นเส้นเวลาของทุกคนเห็นการกระทำของทุกคนหรือถ้าสมมุติว่าเขาตื่นขึ้นมาภาพทั้งหมดเป็นอนาคตเขาจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไปอันเนี้ยคือสิ่งที่รอดูว่าจะเป็นยังไงนะส่วน EP นี้เรื่องของการเลิฟซีนของแต่ละคนเซ็กซีนโอ้โหทำไว้ดีมากทำไว้ดีจนรู้สึกว่าบางทีไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ทำไมพี่แอมพูดอย่างนี้เพราะว่าโอเคมันเหมือนเป็นแฟนเซอร์วิสนิดๆแต่บางฉากมันไม่ได้เล่าเรื่องการมีเซ็กส์บางทีมันไม่ได้เล่าเรื่องแต่มันคือการแค่ถ้ามันไม่ได้เล่าเรื่องมันไม่จำเป็นต้องให้นักแสดงโอ้โหโชว์ให้มันว่าวิวเห็นก้นเห็นอะไรขนาดนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะเหมือนแบบมินเมย์ระหว่างการที่ว่าเป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนกับซีรีส์ที่ต้องการจะขายฉากแบบนี้เพื่อเรียกคนมาดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความแบบมินเมย์นะว่าตกลงคนมาดูเพราะอะไรกันแน่คนมาดูเพราะจะดูฉากเลิฟซีนอันร้อนแรงหรือคนมาดูเพราะว่าฉันอยากจะติดตามเรื่องนี้อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าการที่คุณจะเล่าเรื่องด้วยเซ็กส์คุณควรใช้เซ็กส์ในการเล่าเรื่องจริงๆเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องใส่ให้มันจัดเต็มแบบโอ้โหทุ่มเทนักแสดงแบบต้องเห็นก้นเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นไงคือเราก็ดูหนังมาเยอะมันไม่จำเป็นต้องให้เห็นแบบนี้เพราะว่าไม่ได้ช่วยในการเล่าเรื่องนอกจากคุณต้องการจะโชว์อะไรบางอย่างเฉยๆต้องการเรียกเรตติ้งบางอย่างหรือต้องการเรียกอะไรบางอย่างให้รู้สึกว่าคนดูมาดูตรงนี้ได้กำไรตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ก็นิดนึงนะฮะรู้สึกว่ามันมีฉากเลิฟซีน3ฉาก EP นี้แล้วมันไม่จำเป็นหลายๆฉากเหมือนกันหรือหลายๆมุมกล้องเหมือนกันมันจำเป็นแต่มันไม่จำเป็นในหลายๆมุมกล้องพูดอย่างนี้ดีกว่าโอเคทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่างนึงที่อยากจะพูดคือว่าพอเราดู4 EP แล้วพี่แอมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี่ยไม่รู้ง่ายนะดูยากพี่กำลังรออยู่ว่า5 6 7 8เขาจะขมวดปมเรื่องนี้ยังไงแต่พี่รู้สึกว่า1 2 3 4ถ้าคนที่ไม่ชอบแนวที่ต้องแบบงงๆสับสนเนี่ยพี่ว่าจะตกคนเหล่านี้ไม่ได้เลยคนเหล่านี้น่าจะหลุดหายไปตั้งแต่ EP 1 2 3แล้วอันนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนพี่เหมือนกันเพื่อนพี่มา 4-5 คนหยุดดูไปแล้วใน EP 2เพราะไม่เข้าใจเพราะว่าเรื่องมันเล่ายากเกินไปมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับต้องคนที่ชอบแนวอย่างเงี้ยทริลเลอร์ไซไฟแฟนตาซีเป็นคนที่ชอบแนวสืบซัสเพนส์สืบสวนสอบสวนนิดนึงมันถึงจะอินกับอะไรแบบนี้ที่ต้องรอคอยคำตอบในช่วงท้ายที่ต้องรอแคร็กคำตอบหรือต้องคิดต้องรู้สึกว่ามันเป็นยังไงแต่ถ้าคนที่รู้สึกว่าฉันอยากจะชิลกว่านั้นฉันอยากจะดูหนังแอคชั่นดูหนังสืบสวนสอบสวนที่มันไม่จำเป็นต้องให้ฉันแบบเดามากหรือฉันต้องปวดหัวว่าตกลงงงว่าเรื่องมันเป็นยังไงเหมือนที่พี่แอมบอกไปว่าถ้าเรื่องนี้มันถูกทำเป็นแบบหลายๆไทม์ไลน์แค่นี้ก็งงแล้วนะฮะถ้ายังมีหลายไทม์ไลน์อีกงงสิ่งที่พี่แอมกำลังบอกคือทำไมต้องพูดว่าหลายไทม์ไลน์คือตอนนี้เราดูอยู่ตอนเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าทั้งหมดมันคืออดีตในหัวเกสจริงหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันมีไทม์ไลน์จริงไทม์ไลน์จริงหมายคือว่าเหตุการณ์จริงที่มันดำเนินต่อไปที่เกมไม่สามารถจะแก้อะไรได้เหตุการณ์จริงที่ยังมีคนตายอยู่ยังมีโดมตายยังมีแนนตายอยู่ยังดำเนินต่อไปแต่เขาเอาเหตุการณ์นั้นมาไม่ได้ขึ้นมาแค่ต้น EP แล้วแต่เขาแทรกอยู่ระหว่างแต่ละ EP ด้วยทำไมพี่แฮมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่า EP ตอนจบ EP เนี่ยมันทำให้พี่แฮมสับสนเพราะว่าการที่ตัวของต้นกล้าหันกลับไปแล้วไม่เห็นน้องตัวเองที่โดมกลับมาบ้านหมายความว่าเขากำลังเอาเหตุการณ์จริงคือโดมตายไปแล้วมาซ้อนทับกับเหตุการณ์ที่ช่วยโดมได้สำเร็จและโดมรอดนั่นคือเหตุการณ์ที่ไม่จริงมันทำให้คนดูงงนะครับว่าตกลงที่เราเห็นซีนเนี่ยเช่นซีนที่ตำรวจมีอะไรกับต้นกล้าอันนี้คือความจริงหรืออยู่ในจินตนาการของเกรซหรืออยู่ในภาพที่เกรซเห็นช่วยเหลือโดมได้โดมวิ่งมาโรงพยาบาลถูกพามาโรงพยาบาลอันนี้คือความจริงหรือเหตุการณ์ที่เป็นตัวของต้นกล้าคุยกับคุณตำรวจต้นกล้ามีอะไรกับตำรวจอันนี้คือเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินไปใช่หรือเปล่าคือบางทีมันแบบมันมีหลายๆฉากที่มันถูกตัดเข้ามาเราไม่แน่ใจว่าทั้งหมดมันคืออดีตเป็นถ้าทั้งหมดคืออดีตและเป็นก้อนเดียวกันมันง่ายไงเพราะต่อสู่ตอนเฉลยสัก EP 5-6ว่าทั้งหมดคือสิ่งที่เกรซเห็นนะมันก็จะได้บอกว่าทุกก้อนเลยที่เราดูมาทั้งหมด EP 1-5 ถึง 6อะไรก็ตามเป็นอดีตที่เกรซเห็นมันคือจบเลยอธิบายง่ายถ้าสมมติว่าไม่ใช่มีทั้งเรื่องจริงเรื่องหลอกเรื่องไม่จริงเรื่องจริงแทรกกันมาอยู่ในแต่ละซีนเช่นตำรวจคุยกับต้นกล้านี่เรื่องจริงกรมาหาต้นกล้าเรื่องจริงแต่
การที่เกรซมาเจอกับไทม์หนีไปด้วยกันไปเที่ยวเล่นกันไม่ใช่เรื่องจริงอย่างเงี้ยมันเล่าสลับจริงกับหลอกจริงกับหลอกสลับกันแบบเนี้ยคนดูจะงงมากๆนะฮะซึ่งเราไม่รู้นะว่าเขาเล่าแบบไหนแต่ฉากสุดท้ายทำให้เราคิดแบบนั้นเพราะว่ามันคือการที่โดมนั่งแท็กซี่กับบ้านพี่ครับเดี๋ยวผมจะถึงบ้านแล้วพอถึงบ้านปุ๊บแท็กซี่ผ่านมาหันกลับไปไม่เจอโดมอ้าวตกลงหมายความว่าอะไรหมายความว่าโดมคือเหตุการณ์สมมุติที่นั่งแท็กซี่กลับถูกปะออกจากโรงพยาบาลขณะที่ต้นกล้าคือเหตุการณ์จริงที่ไม่เจอโดมแล้วและโดมกลายเป็นอยู่ในกระถางเป็นรูปภาพศพอยู่ในกระถางทูบไปเรียบร้อยแล้วคือเห็นปะเขาเล่าทั้งหลอกและจริงสลับกันน่ะซึ่งทำให้เราไม่รู้ว่าก่อนนั้นเนี่ยมันมีหลอกและจริงสลับกันน่ะอีกกี่ฉากอย่างเช่นหมอเดนถามมาคนไข้อย่างเงี้ยอันนี้คือจริงหรือหลอกถ้าจริงหมายความว่าตอนที่ทามาถามว่าเดนช่วยหาข้อมูลให้หน่อยนั่นก็คือเรื่องจริงถูกปะแล้วทามาเจอกับเกรซนี่คือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกเห็นปะมันทำให้คนดูอ่ะมันจะงงเว้ยว่าตกลงอ่ะซีนไหนจริงซีนไหนหลอกยังไม่นับรวมถึงการที่ว่าเกรซย้อนเวลากลับไปแก้นั่นแก้นี่อะไรทั้งหมดอยู่ในความคิดของเกรซด้วยนะพอมันยิ่งผสมลมกันแบบเนี้ยโหเราไม่แปลกใจถ้าคนดูจะงงนะเพราะว่าเรายังงงอ่ะเราว่าเราเป็นคนดูหนังลึกๆดูหนังละเอียดแล้วนะยังงงเลยเราคิดว่ามีหลายคนที่งงอ่ะแล้วจะแบบว่าดูไปแบบงงๆอ่ะดูแบบไม่รู้เรื่องอ่ะรอเขาเฉลยแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่ฉันอ่ะขอเก็บโมเมนต์ของคู่แต่ละคู่ก่อนละกันบอสกับฟูไอไอ้บาสฟูไออย่างเงี้ยหรือฟูไอกับเจอะไรอย่างเงี้ยคือแค่มาเก็บโมเมนต์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นซัสเพนที่ลึกเกินไปแล้วว่าลึกกว่าทุกๆเรื่องที่เคยดูมาในแบบความเป็นจักรวาล BL นะเราว่าเรื่องนี้ลึกเป็นพิเศษก็ถือว่ามันอาจจะมีอรรถรสสำหรับบางคนที่ชอบแนวนี้แต่สำหรับว่าแต่เราเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ชอบแนวนี้ไม่ได้ชอบแนวซัสเพนที่มันแบบซัสเพนจ๋าๆที่แบบมันมีความเป็นไซไฟแฟนตาซีเข้ามาอยู่ด้วยแล้วว่าตรงนี้มันทำให้คนน่ะหลุดออกไปจากโฟกัส2คือคนอาจจะไม่อยากตาม3คือพอถึงจุดหนึ่งแล้วอะถึงให้เฉลยออกมาคนก็ยังงงอยู่ดีเรากลัวจะเป็นแบบนั้นมากๆเลยครับผมก็เลยต้องรอดูแล้วแหละว่าสุดท้ายแล้วอะเขาจะขมวดปมเหล่านี้ยังไงอีก4 EP สุดท้ายนะฮะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับการ react แล้วก็ recap ซีรีส์เรื่องนี้เนาะ4 minutes เนาะก็ถือว่าเป็นซีรีส์ทำให้เราปวดหัวมากเลย ต้องคิดตามเยอะต้องแบบว่าดีเทลตามเยอะว่าตกลงเรื่องไงแต่คิดว่าเดาถูกแล้วแหละประมาณนั้นแหละว่าคือไตเติ้ลตายเพราะว่าตัวของต้นกล้าไปล้างแค้นนะครับผมแล้วก็โดมก็คือน้องชายของต้นกล้าก็คือตายไปเพราะไตเติ้ลเหมือนกันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เห็นแล้วรู้สึกว่าชัดสุดว่าตกลงเรื่องที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ส่วนเรื่องอื่นๆพูดเลยว่าซีรีส์นี้มันเดินด้วยนักแสดงนะนักแสดงทุกคนเล่นดีมากทุกคนเล่นแบบหูสุดๆมากๆเธอแบบพี่เจดอย่างเงี้ยคือแบบเล่นเต็มที่มากไบเบิลคือเล่นเก่งโดยเฉพาะอีกทีมหนึ่งคือเจกับฟูไอคือเล่นกันดีอ่ะเล่นดีแบบดีมากอ่ะโดยเฉพาะแบบคือเขาเล่นความเป็นดรามาติกของเขาก็ดีความเป็นเลิฟซีนของเขาก็ดีการแบบมีเซ็กซ์กันเขาก็ขู่แบบมีเสน่ห์มากคือแบบบาสอย่างเงี้ยคือแบบเล่นดีคือแบบคือรู้สึกว่าการมาดูการแสดงของพวกเขาอะคุ้มรู้สึกว่าเล่นกันดีหมดเลยนะครับผมแล้วก็เล่นกันแบบถึงด้วยทำถึงพูดอย่างนี้ดีกว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่ารวมถึงฉากต่างๆอะไรเงี้ยถ้าเขาต้องการจะเล่าก็คือทุกฉากมันทำถึงอ่ะมันไปถึงจุดที่รู้สึกว่ามันแบบบิ้วเราไปถึงตรงนั้นได้อะไรเงี้ยทำได้ดีเลยโอเคงั้นก็วันนี้ประมาณนี้ครับขอขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้4 ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย